สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับต้อมรังสิตออนทัวร์นะครับ วันนี้พามานั่งตากลมนะครับ รับลมทะเลนะครับ ที่สวนสาธารณะนะครับ เทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับด้านหลังผมก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ อยู่ติดกับสวนสาธารณะนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่สวนแห่งนี้ครับก็ชมภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับเป็นไงไหมครับสวยมากนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะมองหาสถานที่นะครับบรรยากาศดีๆนะครับติดทะเลนะครับที่นี่เลยครับสวนสาธารณะเทศบาลเมืองศรีราชานะครับบรรยากาศดีมากครับแล้วก็มีสถานที่ให้เราออกกำลังกายด้วยครับวันนี้ลากันไปก่อนครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทางช่อง YouTube Facebook แฟนเพจนะครับต้อมรังสิต BKP ได้ก่อนวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ